จะปั้นเกนบุหรือตัวทารอดดีโปรดใช้วิจารณญาณและคิดตามๆไปพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้ใครหลายคนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าพี่เราเนี่ยจะปั้นตัวของเกนบุหรือเราจะไปปั้นตัวของทารอตเนี่ยเพื่อเอามาเล่นตัวไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากันวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแนวทางให้เล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมหนึ่งเลยเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวทารอตเนี่ยมันเป็นตัวแทงค์แต่ว่ามันเป็นตัวแทงค์ที่ข้ามมาจากอนาคตนะครับนั่นหมายความว่าสมมุติว่าเราอยู่ที่ตัว Gen 4.0 แบบเนี้ยแล้วตัวของเกนบุเนี่ยมันควรจะอยู่ในเจนนะครับที่อยู่ 6.0 ซึ่งมันได้เอาตัว 6.0 เนี่ยข้ามมาที่ Gen 4.0 ดังนั้นหมายความว่าตัวละครยิ่งใหม่ยิ่งฝึกฝนเยอะมันยิ่งเก่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วและทีนี้หลายๆคนก็ได้เห็นกันว่าตัวทารอตเนี่ยมันเป็นตัวดาเมจสายเวทที่มีแนวโน้มว่าจะเก่งมากๆนะพี่จากเทียริสจากคำพูดคุยของใครหลายๆคนเนี่ยจริงๆมันเก่งแบบมากๆเลยแต่ถ้าถามว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวของเกนบุอ่ะมันมาทำให้เราลังเลนะครับในส่วนของตัวมันนั้นเก่งจนเกินหน้าเกินตาแบบไปมากๆสกิลมันเนี่ยโดดเด่นทุกอย่างยืนก็ไหวดาเมจก็ดันแรงอีกทีนี้ตู้มันดันมาติดต่อกันด้วยก็จะเป็นเกนบุต่อปุ๊บทาร์ลอตต่อโอ้โหแล้วเพชรมันจะพอได้ยังไงใช่ไหมอย่างที่บอกไปว่าเนี่ยตัวเก่งอ่ะเก่งทั้งคู่แต่ถ้าถามว่าในส่วนของตัวธาตุเนี่ยมันไม่เหมือนกันไหมคือมันไม่เหมือนกันธาตุหนึ่งอย่างทาร์ลอตมันเล่นได้น้ำและเขียวแต่ว่าตัวของเกนบุเนี่ยมันเล่นได้แสงกับน้ำแต่แน่นอนถ้าคุณผู้ชมเอาเกนบุมาเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะมีหลายๆคนเล่นทีมน้ำกันอยู่แน่ๆเอาไปใส่ทีมน้ำปุ๊บนะครับเล่นคู่กับอีฟิตเนี่ยดาเมจล้นๆละแล้วพอตัวของทารอตมาเนี่ยคุณผู้ชมก็เอามาเล่นกับทีมน้ำมันจะกลายเป็นว่าดาเมจเนี่ยจะล้นแบบเวอร์เลยเกนบุก็ดาเมจแบบหมู่ๆแล้วก็แรงแบบมากๆและก็จะมีตัวอีฟิตที่เราปั้นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้มันออกจากทีมหรือหลุดออกจากทีมทั้งที่เราเสียงบปั้นไปก็เยอะแล้วเนี่ย แล้วก็เอาตัวของทารอตมาเติมอีกตัวหนึ่งนั่นหมายความว่าทีมฟ้าคุณผู้ชมนั้นดาเมจล้นแบบเบิ่มๆแน่นอนนะคุณผู้ชมแต่ยิ่งดีนะครับถ้ามีดาเมจเยอะๆเพราะว่าอัตราภาษีเราจะได้เก็บคิวกันได้ง่ายๆหรือเล่นดวลเป็นทีมเนี่ยทีมฟ้ามีดาเมจเยอะๆมันก็จะยิ่งได้เปรียบนั่นเองนะคุณผู้ชมและในส่วนต่อมาเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเลือกเป็นตัวทารอตมาสามารถเอาไปเล่นทีมเขียวได้เอาไปเล่นกับตัวจริงได้นะครับเอาไปเล่นแบบว่าตั้งทีมเขียวเนี่ย เป็นหลักได้แต่ทีนี้ตัวของเกนบุเองเนี่ยหลายๆคนนะครับก็มีความลังเลว่าจะสุ่มมันดีไหมผมอยากพูดแบบแนะนำแบบแนวทางไปเลยโดยตรงว่าถ้าเรารู้ว่าเรางบน้อยจริงจะไม่ปั้นเลยผมว่ามันไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเราต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยๆ1ดาวแดงคือถ้าถามว่าพี่ผมเลือกเลย1ดาวแดงเนี่ยระหว่างตัวเกนบุกับตัวทารอตถ้าเป็นส่วนตัวผมเอง ผมสามารถข้ามทารอตได้แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะข้ามเกนบุได้ตัวละครเกนบุณปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเจนที่สูงกว่าตัวของทารอตแล้วจากได้ทดลองเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นได้หมดทุกอย่างนะครับจะเอาไปเล่นยังไงเนี่ยเป็นดาเมจก็ได้จะเอาไปเล่นเป็นแทงก็ได้ซึ่งมันลงไปปุ๊บมันได้ทั้งเป็นแทงนะฮะแล้วก็ยืนซอยดาเมจแบบยับๆนั่นเอง ดังนั้นผมก็มองว่าถ้าเราจะเลือกข้ามสักตัวหนึ่งหรือเลือกจริงๆสักตัวหนึ่งอ่ะผมอยากแนะนำส่วนตัวเลยถึงแม้ทารอตมันจะเป็นดาเมจสายเวทผมก็อยากจะแนะนำให้เก็บตัวเกนบุนะครับดีกว่าอันนี้คำแนะนำนะถ้าใครจะไม่เก็บก็ได้เด้อไปรอตัวทารอตก็ได้แต่สำหรับส่วนตัวผมอ่ะผมพูดตรงๆเลยว่าเนี่ยพอผมมีเกนบุปุ๊บอะทารอตผมอยากข้ามเลยนะครับผมอยากจะข้ามไปเลยแต่ว่าถ้าผมข้ามไปเดี๋ยวผมจะไม่มีคลิปอะไรให้ทำเนาะก็จะพยายามสุ่มทารอตเนี่ย มาทำคลิปให้ดูนะครับจริงๆมันข้ามได้นะแต่ว่าเราขอสุ่มเอามาทำคลิปแล้วกันอย่างน้อยๆทีมจะได้ตึงโขเลยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ถึงแม้ว่าเราจะจัดทีมได้แล้วโดยที่ไม่มีทารอตแต่อย่าลืมว่ามันจะมีอยู่โหมดหนึ่งที่ตัวทารอตนั้นค่อนข้างเก่งเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวศึกราชานะครับไม่ใช่ศึกราชาตัวนี้ที่เวลามันมีการลงตัวละครไปยิ่งตัวสายดาเมจเก่งๆเราเทียร์สูงๆอะเยอะลงไป10ตัวมันมีโอกาสที่เราจะติดเข้ารอบแล้วก็ไปชิงอันดับสูงๆพอถึงรอบใหญ่ๆเนี่ยตัวทารอตก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมเวลามันลง3ตัวเนี่ยทารอตนะครับถ้าเราลงแต่ตัวแรกๆหรือเอาไปลงตัวท้ายก็ได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเก็บฝั่งตรงข้าม3ตัวได้เลยทั้งที่มันวางในส่วนของลูกแก้วเวทมนต์ไว้พอตัวนั้นตายตัวอื่นเว็บอื่นออกมาเนี่ยมันก็เก็บคิวได้แบบง่ายๆเลยเพราะดาเมจมันเยอะมากๆนั่นเองเนาะดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละที่มันอาจจะข้ามไม่ได้ก็เพราะว่าเราอาจจะตามเมตาในการเล่น PVP นั่นเองคุณผู้ชมผมเองก็เลยคิดว่าสุ่มมาไม่ได้เสียหายถึงแม้ว่าดาเมจในทีมหลักเราอะจะเล่นมันก็รู้สึกแบบลนๆแล้วก็ตามนะคุณผู้ชมอย่างเช่นนะฮะผมจะลองทดสอบให้ดูนะรอบหนึ่งสำหรับตัวเกนบุเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าถ้าคุณจะทำทารอตทำได้แต่คุณก็ไม่ควรข้ามตัวเกนบุสำหรับคำแนะนำของผมนะเพราะว่าตัวเกนบุถ้าเราเอาไปเล่นทีมน้ำหรือทีมแสงก็ได้เก่งทั้งสองเลยทีมแสงผมเนี่ยได้เกนบุมาลงนะครับเก่งแบบเวอร์อ่ะคือไม่เคยเล่นอะไรง่ายขนาดนี้มาก่อนแต่พอมีตัวเกนบุปุ๊บมันง่ายไปหมดทุกอย่างเลยจริงๆคุณผู้ชมซึ่งณปัจจุบันนะครับในเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยพอเกนบุได้เข้ามาปุ๊บในการ PVP หรือ PVE อ่ะเกนบุตัวเดียวนะครับไม่ต้องมีดาเมจเลยเอาซับลงไปแบบเยอะๆหาตัวเพิ่มโลคู่กับชิงหลงพอที่เหลือเป็นซับได้หมดเลยผมเห็นนะท่าแสงในการ PVP อ่ะคือเขาใช้เกนบุเป็นดาเมจหลักแล้วมันก็เล่นได้นะครับไม่แย่เลยแล้วเก่งแบบมากๆด้วยซึ่งมันก็จะเล่นเป็นประมาณว่าถ้ามันสร้างดาเมจรอบตัวเนี่ยมันดาเมจแรงและอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้สร้างแค่รอบตัวอย่างนี้นะคือมันมีโอกาสที่จะไปโดนตัวหลังด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีในส่วนของร่มเนี่ยไปปรากฏที่ข้างหลังด้วยมันลุ้นเอาเห็นปะมันไม่ต้องกลัวตัวอื่นว่าจะยืนยิงเราฟรีๆนะเพราะว่ามันปล่อยร่มได้ทีละ2เนี่ยมันปล่อยไปข้างหลังหมดเลยดังนั้นนะครับบอกเลยว่าตัวเกนบุเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมอยากจะพูดเลยว่าคุณผู้ชมไม่ควรข้ามมันนะครับควรจะเก็บอย่างน้อยเนี่ยให้ได้สกินมัน1ดาวแดงถึงแม้ว่าเราจะทำไม่ไหวเราก็พยายามเก็บให้ได้1ดาวแดงเพราะว่านี่คือขั้นต่ำของตัวมันสามารถแบกดาเมจได้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบวันเว้นวันแบบเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะแบบข้ามไปจนตู้หมดแล้วก็แบบไม่ได้ทำอ่ะเดี๋ยวจะเสียดายเอาเนาะหรือใครที่คิดว่าตัวแท้งมันก็คือตัวแท้งเนี่ยอยากจะเก็บไว้สุ่มตัวดาเมจอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วสำหรับส่วนตัวผมมองอนาคตไว้ปุ๊บแล้วมาดูกับณปัจจุบันที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยตัวละครนั้นกับตัวละครเนี้ยที่มันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะอันไหนรู้สึกว่ามันจะดีกว่ากันสำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็มองว่าจริงๆใจจริงไม่มีตัวทารอตเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้แล้วเพราะว่าผมเล่นทีมฟ้าเป็นหลักนะฮะแล้วก็เล่นทีมกระดูกเนี่ยเป็นทีมรองก็เลยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเพราะว่าทีมน้ำผมดาเมจเนี่ยมันมีแค่ตัวอีฟริตตัวเดียวตอนแรกแต่ตัวนี้มันไม่ใช่มันดันมีตัวของเกนบุเนี่ยเป็นดาเมจได้แบบยาวๆเลยนะครับไม่น่าจะมีการโดนเนิร์ฟนะดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเนี่ยแค่2ตัวอีฟริตกับตัวของเกนบุเนี่ยดาเมจล้นละสำหรับทีมฟ้าผมมันก็จะเอาตัวทารอตมาเติมเนี่ยก็คงจะเติมได้แค่ทีมฟ้านะครับมันก็ทำให้ทีมฟ้าผมเนี่ยดาเมจแบบเยอะมากแล้วก็แบบเก่งแต่มันก็เก่งขึ้นนะถ้าเรามีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าดาเมจคำที่ผมพูดว่าดาเมจมันพอใช้เท่าว่าต้องพูดแบบนี้เนาะดาเมจเนี่ยถ้ามีแค่ตัวของอีฟริตกับตัวของเกนบุอะมันก็พอใช้แล้วถ้ามีตัวของทารอตอีกตัวหนึ่งอะแจ๋วเลยแบบโหดเลยทีมหนึ่งนั่นเองเนาะแต่แน่นอนนะครับว่าทำตัวหนึ่งเพชรต้องเตรียมไว้เยอะๆแล้วตัวต่อไปที่เราอาจจะอยากได้เนี่ยมันอาจจะเริ่มทำยากเพราะเราไม่มีเพชรนั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ